ฝาท้ายระเบิดครับเฮ้ยเกือบฉีกสวัสดีครับพบกับผมช่องดอนโมเดลนะครับวันนี้มาดูเจ้า360นะครับเมาส์ทรายนะครับ3 ตักมีร้องครับอย่างเงี้ยฝาท้ายระเบิดครับเฮ้ยเกือบฉีกเดี๋ยวไปเทสเอวไม่โคต่อครับกระชากเบรกฝั่งนึงเบรกไม่อยู่เราไปดูต่อตอนเทครับมาครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราโมเดลก็ฝากเป็นแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราโมเดลนะครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ